เอาแล้วครับเอ้ยยาตาโอ้อันนี้คนเดียวนะเนี่ยสองคน พี่น้องรีบครับผมเพิ่งมาถึงเขาจะกลับแล้วครับผมวันนี้ผมมาที่บ้านรังกาครับในตัวเมืองบุรีรัมย์เลยพี่น้องอยู่กับใกล้ๆโรงเรียนเทศบาล2เขากลับไปบางส่วนแล้วเมื่อกี้พี่น้องเดี๋ยวไปดูเขาลงปลาเหมาปลากันนี่พี่น้องบางคนเขากลับไปแล้วสวนกันไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหปลาช่อนมากิโลนี่ตัวเป็นกิโลเลยพี่น้องโอ้อันนี้ประมาณ30 โลบ้านเนี่ย30 กว่าโลแน่นอนละพี่น้องชัวร์เลยแต่เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในครับผมโอ้มีหลายคนนะครับเนี่ยยังอยู่อีกหลายคนโอ้น้องครับวันนี้มาหาทีมงานลงปลาอีกแล้วอยู่กันกี่คนเนาะวันนี้โอ้ตากี่ตัวมาเฮ้ยกี่ตัวมาเฮ้ยมันโอ้โอ้วันนี้มาเก็บภาพครับเก็บภาพนะครับวันนี้มาพบกับทีมงานไพรัตน์เสียงทองคือเก่าพี่น้องตอนนี้มาเก็บตกเฉยๆครับเอาบรรยากาศมาฝากเซียนแหพอแก้คันคิดดูก็ได้ก็เลย30-40 โลก็ไปแล้วเมื่อกี้เด้อตาเดี๋ยวรอดูตาด้วยแหละมีปลาช่อนปลานิลปลาเยอะมากแล้วนี่โพนี่ปลาอะไรครับมันอยู่เต็มบ่ออยู่เลยนี่ละพี่น้องแปะข้างแล้วครับนี่รอลุ้นตาตรงนี้แหละตาล้มกอหญ้าแล้วครับมาประมาณกี่คนครับวันนี้ได้กี่คนอ้าวตาอย่าเสร็จก็ได้ตัวใหญ่มาได้ตัวใหญ่แล้วได้ตัวใหญ่นะแต่ไม่เมื่อกี้ทันอยู่คนหนึ่งจะได้กับ40 โลมั้งตามเมื่อกี้มีปลาช่อนด้วยตัวเท่าแขนนั่นแกได้เมื่อกี้เนี่ยผมรอลุ้นนะนี่ครับพี่น้องเก็บตกบรรยากาศเด้อครับเหมาสะเหมาปลากันลงแหกันครับแรงๆอย่างนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วครับหาปลาพี่น้องหาปลาอย่างนี้แหละอ้าวตาโดนแล้วไอ้ยักษ์ครับบรรยากาศภายในบ้านสวนครับพี่น้องว้าวร่มรื่นครับร่มรื่นรอลุ้นตาเด้อครับเดี๋ยวตาจะจับปักคอใหญ่ไปเฮ้ยนุ่งปลานิ่มน้องลุดตัวนิดเดียวประมาณ4 ตัวโลครับ3 ตัว4 ตัวโลนี่ไตรโอ้ยพอจรอนเลยนี่ไตรโอ้ยพอนรุนเวียนี่ปลานิ่มใจน้อยครับนะครับตา2 คนทางนู้นเงียบน่าจะหมานตัวใหญ่มั้งครับโอ้พี่น้องมาไม่ทันบ่อเล็กๆแต่ดูปลาครับแต่ละคนห่อปลาไปมากินข้าวครับครับผมตามีชนตาเตรโอ้ยไหมตามคลิปตลอดเนี่ยจริงป่ะนี่เดี๋ยวผมก็จะทำตามทีมงานนี่แหละตลอดเนี่ยนี่คนหนึ่งชื่ออะไรนะที่ทำคลิปเหมือนกันแต่น่ายบอกหาตาเหมือนกันแต่น่ายเลยแต่ก่อนก็ถ่ายอยู่ด้วยกันนั่นแหละพี่น้องมาเด้อครับจวดข้าวเที่ยงนี่ข้าวเหนียวนะครับจักโบกด้วยหนูข้างๆจักโบกโอ้พี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นตาสักหน่อยครับมีปลาชนแหด้วยเมื่อกี้เดินไปตรงไหนได้เนาะโอ้นี่พี่น้องตาหมานแล้วครับหลุดนึกว่าจะหลุดอันนี้เป็นการเก็บตกครับเก็บตกช่วงท้ายแล้วครับนี่
โอ้โหคือดูพี่น้องคนละ30-40 โลอ่ะโอ้หรือยังมาทันเมื่อกี้เขาแบกไป30 กว่าโลแล้วครับตาจะล้อมดูตรงนี้เผื่อตัวใหญ่มันอยู่แถวนี้เนี่ยนะรอดนกคราทีร้อยนี่อ๋อ ว้าวปลาคอ โอ้ ตาย โอ้โอ้ตายจมลื่นสันตาลื่นสันโอ้กองเชียร์ครับปลาตาบอกปลาคอตายโอ้พันเหตายเลยตามะตู้ พันเห โอ้ปลาตายพันเหพี่น้องปลาตายพันเหนี่มันตายอาจจะโดนหมัก ครอบหลายที่แล้ว อาจจะตายก่อนหาไม่เจอ พี่น้องกองเชียร์ด้วยครับเจ้าของบ้านกองเชียร์เฮ้นะครับกองเชียร์เด้อพี่น้องกองเชียร์ข้างสนามครับเฮ้ได้ปลาตายเมื่อกี้เลยเฮ้เอาลุ้นตาทางนี้บ้าง คืนมูเลยอาวุธหน้าบ้านเกียร์เลยโถกรวบยั่วละหมดรวบลำเช่าเลยแต่ มาคลุกเอาร้อนมาหน่อย นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเด้อครับ วันก่อนยังไปตกเบ็ดกันอยู่ที่สุรินทร์วันนี้มาลงปลาแถวนี้แหละครับ เมื่อวานอยู่เมืองสุรินทร์วันนี้อยู่คลิปนี้อยู่เมืองบุรีรัมย์ครับเอ้าพี่น้องหาปลาคือเก่าครับ แต่คนละแนวโอ้สู้ตามหมันตาบันไตรเงบ สู้ตาไม่ได้ตาได้ปลาตาย ตาตกใจเมื่อกี้บอกได้ปลาตายติดแห ตาเดี๋ยวตามะตะรื้อได้ไงเดี๋ยวตามะตะรื้อนี่มันเป็นเงบเมื่อกี้มะ ปูนดอก โอ้ ปูนดอกเลย หมัก4 รอบแล้วครับพี่น้องอาจจะช่วงมันอาจจะตายในโคลนแล้วก็หาไม่เจอเพิ่งมาติดแหเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยครับ โอ้ว้าวพี่น้องนี่เด้อครับ แฟนพันธุ์แท้พี่น้อง นี่ครับโอ้ดูประจำเพราะฉะนั้น วันนี้ออกกับผมไปเลยครับผมเดี๋ยววันหลังเราจะตามไปเลาะเรื่อยๆครับทีมงานไพรัฐเสียงทองพี่น้องไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับเมื่อกี้คนละ30-40 โลครับ ผมลงถ่ายเมื่อไรครับมีเด็บปลาโอ้ก็ ขอบคุณมากครับ นี่ยังมีวันที่เท่าไหร่นะวันที่ที่10เนาะที่บ้านอะไรนะนาโพ นาโพพี่น้องรอดูครับรอลุ้นอะไรนะตา 5 ปี สระ5 ปีเหรอเอาสระ5 ปีพี่น้องน้ำเริ่มแห้ง ใส่5 โล 6 โล หลักๆก็จะบอกมีพวกปลาเขาด้วยครับปลาเขาเดี๋ยวเจอผมเนี่ยผมจะไปตั้งแต่เย็นวันที่9เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราลุ้นตาโตครับผมเอาแล้วครับ ไปทางนู้นมีอีกมีอู่แล้ว ตัวเองจากตู้อยู่ไหนเราจะเอาไปตู้ คนหลังเอาให้ตัวเล็กไว้อย่างนี้เลยตัวใหญ่เขาเอาไปหมดแล้วขึ้นรถเมื่อกี้นี่ปลาอะไรครับปลาอะไรโอ้ไม่เล็กแล้วนี่ไม่เล็กแล้วพี่น้องไซส์นี้นี่3 ตัวโล4 ตัวโลเอาละครับบ่อนิดเดียวพี่น้องบ่อนิดเดียวในบ้านในสวนนะครับผมจัดไปคนละ30-40 โลมาเก็บตกเขาพี่น้อง จะ30 ตัวนะ โอ้ตาว่าจะเอาอีก30 ตัว พอจะอยู่จะกิน พอจะอยู่แต่กินหน้าอีกสัก30 ตัววะ พี่น้องที่ผมหัวเราะมากไม่ใช่อะไรหรอกมันมีความสุขนะพี่น้องเวลาเห็นเขาหาปูหาปลาชอบแนวนี้มีความสุขนะครับบ้านๆเราพี่น้องเอ้ยอย่าพี่น้องไปมุมนั้นคือด้วยเนี่ยอีกัน2 คนเนี่ยตาน่ะ ในต้องได้เลย เดี๋ยวจะยกโชว์ให้ดูพี่น้อง
โน่หินทับมือครับหินเยอะ อายุขึ้นอายุปักหม้อ อายุปักหม้อหม้อกีบเราลุ้นครับปลาอะไรเนี่ยแกไอ้โอ้ยปื๊ดโชว์มาแล้วครับโอ้โหใสเท่ากันเลยครับผมใสรุ่นนี้เยอะมากครับพี่ที่อยู่บนเรือแกหวานหมักไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตายมันคงตาย ตาบอกปลาตายติดเหว ตาเล่นมุกด้วยพี่น้อง กรุ๊ปละไตรตุมีเงือบเก็บสนายเยอะมันเต้นกี่นอก อู้นู่เต็มครับโอ้ยโดนหินนู่ เข่าหิน คุณเข่าไร้น้ำใจครับผมเข่าหินไปแล้วแล้วครับพี่น้องนี่ยะเป๊ะเลยอ่ะ มีหน้าเขาถึงเรียกเซียนก็ต้องเป๊ะครับ ไม่โดนเรือไม่ติดไม้ไม่โดนขอบไม่โดนมุมแคบมุมอะไรก็หวานเป๊ะ พี่น้องจักน้อยนึงครับน้องนี่นะคือเซียนนะครับเซียนนี่คือบรรยากาศจริงนะครับ แล้วก็คนจริงๆครับไม่ใช่นักแสดงนะครับ โอ้นี่ครับพี่เจ้าพี่แก่เด้อพี่น้องบ้านเราเดี๋ยวพอผมแก่ไปผมก็จะเดินหวานแหเหมือนตาอย่างนี้แหละตอนนี้ผมยังวัยรุ่นอยู่ผมก็พักก่อนเพราะผมหวานตอนเด็กแล้วตอนเด็กหวานเยอะแล้วตอนนี้ก็เดินถ่ายไปก่อนครับเดี๋ยวผมแก่ผมก็จะเดินหวานแหเหมือนเขานี่แหละพี่น้องเดี๋ยวรอดูตาจะยกปลาให้ดูนะครับผมให้ตาแกะแหก่อนครับ ได้อยู่20 กว่าตัว 20 กว่าตัวยาตัวตายเมื่อกี้ก็คุ้มแล้วนี่พี่น้องดิไอ้จวนไอ้ยาโอ้ตาโอ้กองเชียร์ตา ตายกไม่ไหวแล้วตาปวดเอวมาก ตาบอก20 กว่าตัวโอ้นู่เรือแทบจมกองเชียร์เห็นตั้งไกลอย่างโอ้ ใครแน่ ใครแน่พี่น้องมีแต่รุ่นนี้ครับที่กลับกันไปได้เยอะกว่านี้อีกบางคนเนี่ย อันนี้ได้น้อยเขาไปก่อน คนได้เยอะไปก่อนหมดแล้วโอ้นี่น้องนี่นะครับผมสุดยอดแล้วครับบรรยากาศบ่อเล็กบ่อใหญ่ไม่เกี่ยวครับความสุขทั้งนั้นหาปูหาปลาขอให้จะมีปลาไม่เกี่ยงนะตาเนาะน้ำลึกน้ำตื้นไม่ว่าจัดได้หมด เอาพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นเหนั้นสักหน่อยจีเอาไว้พรุ่งนี้ปีหน้าบ้างดิ ตาบอกเอาไว้พรุ่งนี้ปีหน้าบ้างดิดูนะครับนู่นตาเรียกบอกไว้ปีหน้าบ้างนู่นนะ มันมีความสุขพี่น้องเวลาเขาหยอกเย้ากันตามบ่อตามอะไรเวลาเขาแซวกันสนุกนะแผลนี้เดินมาเมื่อกี้ไม่ได้สักตัวเลยครับผมไหนโชว์หน่อยนี่มีได้กี่ตัวนี่พอได้ต้มบ่ ปลาเนี่ย ได้ปลาช่อนบ้าง โช ไหม ว์ปลาเนี่ย ว้าวเอาว่านี่กระชังที่2กระชังสำรองโอ้มันกระชังหลักอยู่นู่นดูพี่น้องถ่ายผิด ผิดคิวเดี๋ยวรอลุ้นกระชังนั่นแหละครับผมดูไปแล้วเพราะว่าไม่น่าจะกระชังนั้นไม่น่าจะกระชังนั้นไม่น่าจะต่ำกว่า10 โลมั้งรอดูพี่น้องรอดูอ๋อเมื่อกี้อันนี้อยู่ในเรือป่ะ อันนี้มันคนละเจ้า อ๋อเมื่อกี้อยู่ในเรือใช่ไหม ใช่ พี่ขออีกรอบ พี่ยกกระโชด2 นิ้วเลยพี่ ขออีกรอบอย่ายกหลายรอบเลยอย่ายกหลายรอบเลยไม่ไหวครับ หลายโลมาก แต่ละคนจะได้เยอะ เมื่อกี้อยู่ในเรือพี่น้องเมื่อกี้อยู่ในเรือกระชังนั้นยังไม่ยกครับ ๆยัง ชังนั้นยังไม่ยกครับกระชัง นู่นอันนู่นก็ยังไม่ยกนั่นอันเดียวกันหนึ่งเจ้านู่นเจ้านู่น สองตาผู้ไม่ยอมแพ้ครับ
อยู่ถึงทั้งมืด เก็บทุกมุมเลยครับ ตาเก็บทุกมุมเลยอ่ะ เอาทุกมุมเลย อ่า แต่มันอยู่มุม รู้มือไหมนี่รู้มีตาไม่เซียนของแท้ครับ อันนู้โดนหินอีกแล้วครับ ตาปิ๊ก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  นี่รอลุ้นตา น้องมีซ่อนปลาด้วยครับ ซ่อนปลาอยู่ใต้ไม้โอ้ยสองตัวนู่น ท่านไม่รู้โอ้ยปลาช่อนสองตัวเด่น ซ่อน มันกระโดดเข้าไปในนั่นเด็ ทีเร็วเดี๋ยวมันกระโดดไอ้ใหญ่โอ้ว้าว เขาใส่ไปข้างล่าง อยู่ใต้ไม้พี่น้องฮะ ตาก็หกอะไรผมเลยนอนเลย มีโอเพนเนอร์จะบูท ตาต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ในเรือครับ ได้เยอะ อ้าวพี่น้องตาเงียบอย่างนี้ครับ ไม่แน่ ตาโชว์หน่อยโชว์หน่อย อะไรอยู่ใต้ไม้ ใต้โอ้นู่นของ ปลา แกอยู่ นิ่ม นู่นแทนนู่น ปลานิ่มพี่น้อง ใส่ถุงนั่นนะเฉพาะในเรือ ไปดูว่าตาจะยกไหวหรือเปล่า ช่างเอาไว้เยอะ แต่ละคนโอ้ย ทุกคนสุดยอ นะครับ ด จะไปดูของตาแล้วครับ ได้ทุ่มเยอะหรือเว้นพอ ฮะตาผู้ปิดตำนานครับ ผมจะเปิดให้ดูแล้วจะยกให้ดูแล้วครับผมไม่ยกเลยอ๋อตาไม่ยกเลย ตายกไว้ไหมนี่เกี่ยวกับเรือด้วยบ่ อันนี้ไม่ผ่าน เอาตาเลื่อยจะมามือไตตายกแทบไม่ไหวแล้วพี่น้อง คนนั่นไม่ผ่าน โอ้นี่ครับโอ้ประมาณ10 โลได้อยู่ครับผมว่าแล้วไม่ต่ำกว่า10 โล12 10 15 โลนะครับน่าจะได้นี่โอ้โหนี่แหละครับผมโอเคพี่น้องเอาบรรยากาศเก็บตกความมันความที่เหมือนได้ปลาเยอะ กับทีมงานไทยรัฐเสียงทองคือเก่าพี่น้องรอติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับเผื่อจะมีเหมามีอะไรตรงไหนแต่ที่แน่ๆครับวันที่10ครับนาโพพี่น้อง10 สิงหา62ครับที่นาโพบุรีรัมย์เป็นสระใหญ่เลยพี่น้องมีลุ้นปลาเขาปลาปลาหลากหลายไหนก็รอติดตามนะครับผมนะคลิปนี้ลาไปแล้วครับนี่ได้หญ้าไปให้วัวด้วยครับผมเอาละครับเอ้ยยาตาโอ้ อันนี้คนเดียวนะเนี่ยมาสองคนจะไหลหรอ นี่พี่น้องช่วยกันโอ้ ตัวใหญ่ถึงไหม นี่นะครับตาบอกนี่คนเดียวนั่นนี่ดูสิ โอ้ยเป็นตาสะออนคนเดียว ไปเลยสดๆตั้ง70 บาทสด ดูหอยหน่อย นั่นเลย โอ้ หอยเลย หัวใหญ่เลย ๆทวด ปูทวดหอย ไปต้นไม้ดอกไม้นะนี่ ตาบอกปูทวดหอยเหลือแต่เปลือกมันหมดอายุ ตาเอาหอยไปทิ้งไหนนั่น โอ้ยตาจะล้างหอยหอยใหญ่พี่น้องโอ้ตาก็รำไรแต่กับหอยนี่แหละตาเนี่ย ที่เรื่องนี้บ่ ใหญ่เกิน